วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการเลี้ยงดอทด่างแบบด่างเวอร์วังอลังการนะคะว่ามีวิธีการดูแลยังไงค่ะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงดอทด่างนะคะซึ่งแบบว่าพอด่างแล้วเนี่ยยิ่งด่างเยอะก็ยิ่งสวยถูกไหมคะแต่ว่าไม้ด่างเยอะเนี่ยมันก็เลี้ยงยากวันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการเลี้ยงดอทด่างแบบด่างเวอร์วังอลังการนะคะว่ามีวิธีการดูแลยังไงค่ะสวัสดีค่ะคุณสุทธิพรค่ะผมว่าทุกท่านคงจะคิดถึงเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคำถามมาจากทางบ้านนะคะลูกค้าซื้อเม็ดเมล็ดเราไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปเพาะทีนี้พ่อออกมานะก็ด่างเวอร์วังนะคะทีนี้ด่างเวอร์วังแบบนี้นะคะแล้วก็เลี้ยงมันก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างออกไปจากการเลี้ยงดอทธรรมดานะคะด่างปกติอ่ะคุณมีเทคนิคยังไงบ้างคะเทคนิคแรกเลยนะครับก็อย่างที่เห็นตั้งแต่การเพาะเมล็ดก่อนนะวิธีการเพาะเมล็ดคือเราก็เวลาเราโรยแล้วก็โรยตุ้มลงไปแบบนี้ใช่ไหมพอขึ้นมาปุ๊บก็จะแบบโอ้โหไม่ได้ตุ้มมากนะครับตอนมันเด็กๆมันก็หลอมๆแหลมๆนี่แหละแต่ทีเนี้ยพอมันก็มีอัตราการงอกระหว่างด่างกับไม่ด่างอย่างนี้คือพ่อแม่เดียวกันเนี่ยแต่มันก็มีด่างไม่ด่างแล้วส่วนใหญ่ก็จะเขียวทีนี้ไอ้เขียวเนี่ยโตก่อนมันโตไวมากใบมันก็จะบังไอ้พวกด่างมันจะโตไม่พร้อมกันเลยเห็นได้เลยว่าไอ้เขียวนี่จะโตไปไหนต่อไหนแล้วทีเนี้ยไอ้พวกที่ด่างเวอร์วังด่างบางตายเนี่ยบางตายมันก็จะถูกบังไปแล้วมันก็จะตายไปในที่สุดเพราะฉะนั้น เราก็มีวิธีว่าถ้าเราอยากได้ไม้ด่างสวยๆด่างขาวจัดๆอ่ะเราก็ควรจะต้องเอามันออกมาก่อนตั้งแต่มันเล็กทีนี้พอเล็กใช่ไหมคนก็จะคิดว่าโหเล็กแล้วจะแค่เล็กเลี้ยงให้มันรอดก็แย่แล้วแล้วยังจะต้องขุดออกมาจากไอ้ที่ไม้รวมๆอย่างเงี้ยมันจะทำเลยละกันก็ถ้าปล่อยเอาไว้ปล่อยไร้ก็ตายเพราะว่ามาก็ตายก็มาตายข้างนอกดีกว่ามีให้ลุ้นยังไม่ลุ้นไซส์เท่าไหนคุณคิดว่าอันนี้พอแล้วเอาออกได้แล้วจริงๆแล้วเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้แต่ถ้าโตกว่านี้มันก็จะช้าเกินไปขาวตายไปแล้วโอเคอันนี้ก็จะเป็นวาระสุดท้ายของมันแล้วเราก็จะเลือกแหวกดูว่าไหนที่มันแบบว่ามหาโหดหรือโหดมากด่างบ้านนี่ต้นนี้เป็นต้นมีเขียวมีเขียวอยู่ใบนึงเราก็งัดมันออกมาวิธีการงัดขอเทคนิคหน่อยคุณก็แทงเข้าไปข้างๆแล้วก็ทำให้ดินซุยๆไว้แล้วก็ค่อยๆขยับมาไม่ให้รากมันกระเทือนมากนักยิ่งมีดินติดมันก็ยิ่งดีมีเท่านี้แหละมันก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรโฟกัสไม่ได้เท่านี้ครับนิ่งๆนะคะโอเคมี1รากเดี๋ยวมันจะแห้งไปซะก่อนต้องรีบๆมี1รากท้วนแล้วไงเตรียมเครื่องปลูกมาเครื่องปลูกคุณนี่ปลูกบ้าบออะไรที่ไหนก็ได้ครับเก็บมาหรือว่าจะปลูกเอาใหม่คุณพูดดีๆเครื่องปลูกดีๆครับแล้วก็ดูเครื่องปลูกคุณนี่มัวซั่วมากเลยนะครับแหวกออกมาเป็นรูอย่าให้รากมันไปกระแทกกับอะไรมากนักแล้วก็ยัดมันเข้าไปให้มันพอดีดูแล้วไม่ชนกับอะไรด้านข้างแล้วเราก็ค่อยๆเอาเครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยกดที่บี้มันให้ดินมันเข้าไปกดข้างๆไว้ครับมันก็จะไม่สะเทือนมากอย่างนี้อยู่เห็นไหมอันนี้เครื่องปลูกคุณรดน้ำมาก่อนแล้วใช่ป่ะใช่รดน้ำมาก่อนคุณแค่นี้ครับค่ะคุณช่วยเมตตาบอกสูตรเครื่องปลูกคุณอีกสักรอบได้ไหมคะลูกน้องเอาแบบนี้เอาอันนี้คุณเล็งแล้วว่าเขาใส่อะไรมาบ้างอันนี้เหรอครับอันนี้เป็นสูตรอันนี้คือขี้เกียจผสมใหม่ใช่ป่ะใช่ก็ไปเก็บอันที่ลูกน้องผสมเอาไว้ครับอันนี้คืออะไรไหนลองเดาซิอันนี้ก็มีหินภูเขาไฟเบอร์00ส่วนหนึ่งแล้วก็มะพร้าวสับชิ้นเล็กสับละเอียดหรือเรียกเขาเรียกว่าสับละเอียดครับสัก5 ส่วนแล้วก็ทรายกี่ส่วนทรายส่วนหนึ่งแล้วก็สเปกนัทไม่ใช่โคโค่พีชเพอร์ไลท์ส่วนหนึ่งโคโค่พีชส่วนหนึ่งครบยังครับไม่ครบเอาใหม่นะโอเคอะไรนะส่วนแรกมะพร้าวสับละเอียดเอามะพร้าวสับละเอียดก่อนมะพร้าวสับละเอียด1 ส่วน5 ส่วนมะพร้าวสับละเอียด5 ส่วนเมื่อกี้อีกส่วนหนึ่งเป็นหินภูเขาไฟเบอร์เล็ก1 ส่วนทราย1 ส่วนเพอร์ไลท์1 ส่วนโคโค่พีช1 ส่วนแล้วอีกส่วนนึงอีกส่วนนึงหายใช่ไหมครับค่ะเพอร์ไลท์ไปยังครับเพอร์ไลท์ไปแล้วเราพยายามจะใส่ให้ได้อีกส่วนนึงแล้วแกบดำแกบดำอีก1 ส่วนถ้าไม่มีก็มิกซ์เอาบอกแค่ลักษณะสิว่าถ้าเครื่องปลูกไม่เหมือนเราเนี่ย
พีทมอสล้วนๆก็ได้นะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรสำหรับการประคบหงมลูกไม้เนี่ยจริงๆพีทมอสล้วนๆก็ดีนะแต่ของเราขี้เกียจต้องไปหาพีทมอสมันมีเครื่องปลูกมันอยู่ในกระมังอยู่แล้วเราก็หยิบมันมาสรุปว่าอะไรก็ปลูกขึ้นมันมีไหมว่าอะไรแบบใส่แล้วมันจะดีกว่ากันไม่นะมันอยู่ที่การดูแลมากกว่าอยู่ที่แสงอยู่ที่สภาพอากาศอยู่ที่การให้น้ำพอคุณขุดออกมาอย่างนี้แล้วคุณจะทำให้ต้นมาเห็นมีเครื่องปลูกมา2 อันเห็นไหมครับเนี่ยติดแน่ถ่ายดูไม่หลุดเห็นไหมมันก็อยู่ที่ไม่ได้ถ่ายเลยการวางให้ได้เซนเตอร์ดูฝีมือด้วยแล้วก็ไม่ขยับอย่างนี้กล้าให้ลูกน้องทำไหมไปแล้วใครก็ไม่ได้ครับทำไม่ได้ใครทำตายชัวร์อีกต้นนะครับทำให้ดูอันนี้ครับเจอละนี่ก็โตกว่าเมื่อกี้นะใช่โตกว่าหน่อยนึงแต่อย่างเงี้ยถ้าไม่เอาออกก็เขียวก็กำลังจะบังแล้วเขียวก็กำลังจะบังออกเลยเอาออกนะครับดูจิ้มเข้าไปข้างๆมันนิดนึงแล้วงัดขึ้นมาลากออกมาอย่างนี้นะครับโอเคมีรากอยู่นิดหน่อยอันนี้รากเยอะกว่าเมื่อกี้อีกเอาแหวกออกไปก็กว้างหน่อยเครื่องปลูกอะสูตรไหนก็ได้ครับจริงๆแล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรมันชอบโปร่งชอบอะไรชอบแน่นชอบแพ็คชอบมันชอบนะจริงๆเพราะว่าเห็นไหมเวลามันดีดไปอยู่ข้างกำแพงมันก็ยังอยู่ได้เลยใช่ป่ะแต่ด่างขนาดนี้มันก็ยังรัดยากหน่อยเพราะว่ามีอะไรก็ใส่ไปเถอะนี่หรอแต่อย่าเป็นดินแบบดินแข็งดินเหนียวไม่ได้นะอันนี้ไม่ต้องปูหัวเปล่าทรายใส่หน่อยก็ได้นะจริงๆแล้วมันง่ายๆไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วว่าปลูกอะไรก็รอดเสร็จแล้วคุณจะโรยหินข้างบนบ้างโรยแต่ไม่ได้หยิบหินมาที่ต่างว่าโรยแล้วกันทีนี้เทคนิคการดูแลอันนี้คือเครื่องปลูกเนี้ยเรารดน้ำมาเรียบร้อยแล้วพอเราปลูกไปเสร็จปุ๊บคุณจะรดอีกรอบนะรดอีกรอบครับแล้วมันไม่ล้มหรอหน่อยก็รดไม่ก็จะเล่าหินล็อก2 ต้นนี้นะคะรดน้ำมาแล้วครับสวยงามแล้วไงต่อไปเทคนิคการเลี้ยงเป็นพิเศษลำไรนะครับส่วนใหญ่จะต้องเลี้ยงลำไรนะครับในพวกนี้เลี้ยงแดดค่อนข้างแดดไม่ได้ถ้าแดดเลยก็ไม่ได้อยู่แล้ววิธีการทนุถนอมมันไม่ให้มันแบบฟุบไม่ให้มันยุบไม่ให้มันยุบก็คนใช้พวกยาฆ่าเชื้อราอะไรใส่ฉีดพ่นให้มันหน่อยตอนไหนฉีดตอนนี้เลยตอนปลูกใหม่นี่ก็ฉีดอีกทีเพราะตอนเพาะเม็ดแล้วก็ฉีดยาพวกฆ่าเชื้อราใส่ไปก่อนตอนเพาะแล้วครั้งหนึ่งไม่งั้นมันก็เน่าง่ายสรุปเทคนิคคุณไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยไม่มีแล้วสรุปว่าเลี้ยงแดดคือแค่เลี้ยงร่มหน่อยแค่นี้เหรอใช่ลำไรนะแสงพอเหมาะพอควรลำไรมันก็อยู่ได้แต่ถามว่ามันโตได้ไหมมันโตช้ามากนะอัตราอย่างเงี้ยในตอนนี้เรามี1 2 3 4 5 6 7 ต้นคุณเลี้ยงเนี่ยรอดเท่าไหร่ก็สักครึ่งนึงจริงเหรอถ้ามันอันนี้มันไม่ได้อยู่ที่วิธีการเลี้ยงมันอยู่ที่อะไรวิธีการเลี้ยงเนี่ย 50% ในความสามารถของคนเลี้ยงอีก 50% มันอยู่ที่ดวงก็คือใบใหม่ของมันเนี่ยไม้ด่างขนาดนี้เนี่ยถ้ามันออกมาใหม่แล้วมันมีเขียวปนออกมานิดมันก็จะอยู่ของมันได้อย่างที่มันมีกาดลายต้นนี้สวยไหมสวยมันเป็นไม้ด่างขาวเนี่ยมันมีกาดเล็กๆในใบขาวมันมีกาดเล็กๆกาดเขียวเล็กๆมันก็อยู่ได้แต่ถ้าในเมื่อมันออกมาแล้วมันเป็นขาวจั๊วเนี่ยอันนี้จั๊วมากเลยอันนี้ยังมีจุดนิดอันนี้แก่ต้นนี้อายุเยอะมากต้นนี้น่าจะอายุประมาณปีนึงได้จริงเหรออันได้เท่านี้เนี่ยเหรออยู่มานานมากต้นนี้โตช้ารอดกระบุนแล้วใช่ไหมไม่อยู่มันอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็คือจริงๆอย่างนี้ก็น่าจะรอดหมดสิถ้าอย่างนั้นทำไมคุณให้แค่ครึ่งเดียวก็บางอันถ้ามันก็คือ 50%อย่างนี้อันนี้นะใช่อันนี้สิอันนี้ใบใหม่ขาวเลยอย่างเงี้ยถ้าออกแต่ว่าถ้าออกมาอีกขาวเลยสัก 3-4 ใบล่างมันมีโคลอฟิลอยู่มันเป็นสีเขียวมันยังจะเลี้ยงข้างบนอยู่แต่ถ้าพอข้างล่างไปแล้วข้างบนออกมาเป็นขาวจะเป็นขาวหมดทั้งใบมันก็ยุบมันก็ตายไปสรุปอยู่ได้จนกว่าใบเขียวจะหมดไม่ใช่ใบเขียวมันมีโคลอฟิลเป็นกากของมันอยู่ได้แล้วก็อยู่ที่การเลี้ยงดูของเราอีก 50% มันเป็นวิธีการเลี้ยงของเราแล้ววิธีการประคบประหงมมันเนี่ย
ก็ให้ คือถ้าดอททั่วไปแล้วก็ทิ้งๆคว้างๆไม่ต้องทำอะไรมาก ก็ถ้ามัน รดน้ำอย่างเดียว ถ้ามันออกมาแล้วมันมีกลากออกมาตลอดเวลามันก็อยู่ของมันได้เราก็บวกกับวิธีการเลี้ยงของเราไปมันก็อยู่ได้ไม้มันไม่ตาย แต่ถ้ามันออกมาเป็นเผือกใบเผือกออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ยุบ อือหือ เลี้ยงยังไงเลี้ยงเก่งมันก็ยุบ คุณก็ยังครึ่งหนึ่งเหรอคุณคิดว่าใน7ต้นนี้ ใช่ สุดท้ยแล้ว มันน่าจะต้องเป็นอย่างนั้น เหรอบ างต้นมันออกมามันมีกากออกมาเรื่อยๆมันก็อยู่มันได้นะอย่างเงี้ยต้นนี้ก็อยู่มาปีกว่าแล้วมันก็โอเคมันก็อยู่มันได้ อยู่มาปีกว่าเส้นผ่า จริงๆ ศูนย์กลางยังไม่ได้ ใช่ 0.5 เลย มัน นะ โตช้ามากเลยมันอยู่มันอย่างเงี้ย อืม ถ้าไปดูรูปเก่าๆจะเห็นไอ้ต้นเนี้ยมันอยู่มานานมากแล้ว มีคนเคยมาขอซื้อแต่เราก็แบบ ให้เขาไปเถอะให้เขาไปเถอะ เออ ทีนี้นะคุณไม้ด่างระดับนี้เนี่ย ขึ้นแม่ได้ปะไม่ได้ ไม่ได้ดอก เพราะว่าลูกออกมา ดอกก็ยากแล้ว หนึ่งเลี้ยงให้โตก็ยากแล้ว เรียกว่าถามว่าด่างสีสวยไหมสวยมากมันเวอร์วังมากเลยสีอลัง แต่ การ แต่7ต้นนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่มีดอกสักต้น ไม่มีหรอก เพราะอะไร โตมามันก็ไม่มีมันก็ของแง่งๆของมันใบที่มันเป็นใบล่างบางทีมันเป็นสีขาวมันก็หลุดไป อืม บางทียังไม่แก่ดีมันก็หลุดแล้วแล้วเมื่อใบใหม่ออกมามีเขียวมันนิดๆมันก็อยู่ได้มันก็เลยไม่เต็มฟอร์มมันก็ว่าแหว่งของมัน อืมคุณถ้าถามนี้คนอื่นก็จะรู้สึกไหมวะอยากรู้ว่าเลี้ยงไปยังไง แล้ว ก็ ไม่ แบบ เกิน10นะ อายุน้อยอายุแบบคือเลี้ยงไปคือโอกาสตายรอดสูงอะในมุมมองข ผ อง มไม่ได้ คุ แนะ ณ นำให้คนเลี้ยงนะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม้ด่างที่ถูกหลักการนะ คือไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นดอทหรือไม้ใบหรืออะไรตอนเนี้ย ใช่ คนก็ชอบหูด่างเยอะๆด่างเวอร์ ก็ยาก แล้วจริงในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม้พวกเนี้ยมันจะอายุสั้นแล้วก็ตายง่ายเหมือนกับไม้สุขภาพไม่ค่อยดีอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ยิ่งด่างเยอะก็ยิ่งรอดยาก แล้ว ทุกประเภท แล้วเลี้ยงทำไมอะ ก็ นอก สี จาก สวย สวย ยั่วยวนโอ้โห แค่นี้เหรอ ด่างนี้เลยเหรออย่างเงี้ย แค่ยั่ว ใช่มีคนอยากได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็แบบ ใช่ เราก็ไม่แนะนำว่าเดี๋ยวเอาไปเลยบางคนเขาเห็นเขาก็กลัวเหมือนกัน อ่าฮะ แต่เขาชอบ ใช่ บางคนเอาไปปุ๊บออกจากเราไปปุ๊บเอาไปไว้ที่บ้านตายหลายคน เพราะฉะนั้นซื้อไม่ซื้อไม่มีข้อไม่รู้จะแนะนำไงดีอะ เอาด่างสวยๆดีกว่า ด่างสวยๆคือกระจาย ใช่ด่างสวยๆ ถ้าจะเอาอายุไม้ เยอะๆหน่อย อือหือหรือจะเอาไปตั้งแม่ ถ้าตั้งแม่ก็ควรจะต้องด่างนิดหน่อย ถ้าไม้ จะดีกว่า ไม้อย่างนี้นะ ถ้าลูกออกมานี่เผือกถ้ามีลูกถ้ามีดอกให้เขี่ยลูกก็จะแบบเผือกไปเลยหรือไม่รอด บางทีดอกมันไม่แข็งแรงอยู่แล้ว เคยเห็น แค่ ด จะ อก ติดเม็ดก็ยากแล้วเนาะ เคยเห็นดอกมันก็จะขาวๆเล็กๆเหี่ยวๆหน่อยแล้วเดี๋ยวไม่ดู คุณเคยมีแม่ไม้ระดับนี้ที่แบบขึ้นเป็นต้นใหญ่ได้บ้างไหม มีนะข้างในมี จริงเหรอ อืม เวอร์อย่างนี้เนี่ยนะ ใช่มันไอ้พวกที่มันโตในระดับแบบนั้นนะเมื่ออดีตอ่ะมันเป็นไม้ด่างปกติ อ๋อแล้วบนก็ขาวไปเรื่อยๆหมดแล้วเทคนิคไม่มีอะไรแล้วง่ายนิดเดียว ไม่ได้มีเทคนิคอะไร ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเพียงแต่ก็คือเลี้ยงลำไรมันนิดนึงถ้ามันเอาด่างจัดอย่างเงี้ยไปแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะต้องมีลูกมีอะไรเลี้ยงให้มันรอดไม่ตายก็โอเคแล้วใช่ถ้าจะเลี้ยงไม้ด่างขนาดนี้นะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังจะได้เทคนิคที่ไม่มีเทคนิคอะไรเลยไปนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ